ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการท่องไปกับเอกสิทธิ์วันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนอะไรครับคลองพิทยาลงกรณ์ครับคลองอะไรนะคลองพิทยาลงกรณ์คลองพิทยาลงกรณ์นะครับซึ่งวันนี้ที่ทางโรงเรียนได้จัดงานกินปูใช่ไหมครับล่องเรือกินปูดูวิถีชาวทะเลบางขุนเทียนครับจัดโดยสำนักงานเขตบางขุนเทียนครับผมท่านที่นั่งอยู่นี้ก็คือผอ.สำนักงานเขตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนมัสการครับหลวงตาเจริญพรจ้ะนะครับวันนี้เรามานั่งกับผอ.เขตบางขุนเทียนครับวันนี้มาถึงเรื่องกินปูจัดงานประจำปีกินปูใช่ไหมครับครับอันนี้จัดมาทุกปีเลยฮะครับก็เป็นจัดกันมาทุกปีแต่ว่าสถานที่จัดนั้นจะจัดกันหมุนเปลี่ยนกันไปหลายจุดนะฮะโดยเฉพาะจัดย่านถนนพระราม2แต่ว่าในปีนี้เนี่ยเรามาจัดที่โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ซึ่งมันอยู่ใกล้กับทะเลแล้วว่าชื่องานมันล่องเรือนะเพราะนั้นเราก็มีเรือที่จะล่องไปแล้วกินปูดูทะเลอยู่ใกล้ตรงนี้ห่างจากเราประมาณ4 กิโลเมตรครับงานนี้จัดขึ้นมาเพื่อจะกินปูแล้วก็ล่องทะเลดูทะเลบางขุนเทียนก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนย่านนี้มีเศรษฐกิจมีการค้าขายรวมทั้งมีการเป็นการพัฒนาท้องถิ่นท้องที่รวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบทั่วไปว่าที่บางขุนเทียนนั้นมีพื้นที่ติดกับชายทะเลซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติด้านอาหารด้านการประมงแล้วก็มีวิถีชีวิตชาวทะเลที่แปลกไปจากที่บริเวณอื่นครับครับผมคือนี้เป็นจุดประสงค์ของผอ.ที่จะให้ชาวบางขุนเทียนได้มีทำมาหากินได้มีรายได้เสริมขึ้นแล้วก็ได้มีสิ่งใหม่ๆดีๆสำหรับชาวบางขุนเทียนผอ.มาอยู่ที่นี่นานยังครับเพิ่งมาอยู่ได้5 เดือนครับ5 เดือนมาใหม่มาจากที่ไหนครับเนี่ยเขตมินบุรีครับเมนบุรีก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับผอ.ก็ย้ายกันอยู่ในกรุงเทพอย่างนี้อย่างเดียวแล้วมีจุดประสงค์ยังไงฮะที่จะพัฒนาเขตบางขุนเทียนให้ก้าวหน้าแล้วไกลไปให้ไกลครับก็เป็นความห่วงใยแล้วก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองที่จะต้องดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนให้อยู่ดีมีสุขอยู่ดีกินดีนะแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีอาชีพแล้วก็มีการศึกษารวมทั้งการคมนาคมต่างๆเราจะส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเป็นโครงการประชารัฐที่หน่วยงานราชการจะต้องร่วมมือร่วมใจกันพร้อมกันไปกับภาคเอกชนในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นด้วยกันคือชุมชนต้องการอะไรเนี่ยเขตหรือกทมเราจะให้คำปรึกษาและพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ตามศักยภาพของเขตที่มีอยู่เต็มที่ครับครับผมเป็นสิ่งที่ดีของคณะเขตนะฮะที่จะดูแลประชาชนคนในบางขุนเทียนให้เจริญรุ่งเรืองนะครับวันนี้ผมเชิญท่านพระครูวิบูลย์ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดหัวกระบือมาร่วมครั้งนี้ด้วยผมอยากถามจุดประสงค์ของหลวงตานะครับว่าการจัดงานประเพณีอย่างนี้การทำให้บางขุนเทียนมีความรุ่งเรืองอย่างนี้หลวงตามีความคิดเห็นถึงงานนี้อย่างไรบ้างครับก็ขอเจริญพรก็หลวงตาต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจท่านผอ.เขตซึ่งได้ย้ายมาใหม่แต่ว่าเป็นนักพัฒนามีความคิดริเริ่มที่จะพัฒนาเศรษฐกิจสู่ชุมชนพื้นที่อันนี้ประชาชนคนในพื้นที่บริเวณแถวถิ่นย่านบ้านนี้หรือบางขุนเทียนชายทะเลเนี่ยก็จะได้มีอาชีพหมายถึงว่าเมื่อจัดงานเช่นนี้ประชาชนในที่แถวถิ่นนี้ก็จะได้มีนำสินค้าที่ได้กุ้งปลาหรือว่าสิ่งของต่างๆมาขายมาจำหน่ายกันแล้วก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนคนพื้นที่เป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นที่น่ายินดีนั่นโครงการเนี้ยหลวงตามาอยู่วัดหัวกระบือนี่เป็นเวลาก็ช้านาน40 กว่าปีก็ได้เห็นการพัฒนาพื้นที่เขตบางขุนเทียนหรือว่ากรุงเทพมหานครต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครที่เป็นกรุงเทพที่มีทะเลไม่มีที่ไหนที่มีทะเลแต่ว่าทะเลกรุงเทพบางขุนเทียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่แล้วหลวงตาขอเชิญเจริญพรลองมาเที่ยวนะแหล่งท่องเที่ยวบางขุนเทียนชายทะเลเป็นสถานที่ที่น่าเขาเรียกน่าชื่นชมแล้วก็เป็นทัศนียภาพที่ดีแล้วก็โดยเฉพาะที่โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์เนี่ยเป็นโรงเรียนที่พัฒนาปรับปรุงในด้านการเกษตรเรื่องหลายๆอย่างในการประมงตั้งแต่ผอ.หลายๆผอ.หลวงตาได้ทราบว่าพัฒนากันมาโดยลำดับท่านอีกผอ.อีกท่านหนึ่งก็เคยไปเป็นผอ.ที่โรงเรียนวัดหัวกระบือแล้วก็พัฒนาปรับปรุงโรงเรียน
ด้วยดีมาตลอดแล้วเข้ากับวัดได้ตลอดฉะนั้นเนี่ยการจัดงานอย่างนี้หลวงตาต้องขออนุโมทนาชื่นชมยินดีแล้วก็ขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนพวกเราชาวกรุงเทพมหานครหรือชาวบางขุนเทียนแล้วแม้แต่ทุกๆจังหวัดทุกภาคได้มีโอกาสมาเที่ยวมาดูมาชมแล้วบางขุนเทียนเนี่ยหรือกรุงเทพบางขุนเทียนโยมมีสิ่งมากมายหลายอย่างที่จะต้องพัฒนาต้องปรับปรุงโดยเฉพาะเขื่อนเมื่อเราได้ประชุมกันถึงเรื่องเขื่อนกั้นกันทะเลกัดน้ำทะเลกัดเซาะพื้นที่บางขุนเทียนเพราะตอนนี้โยมกัดเซาะมาเป็นกิโลสมัยหลวงตาย้ายมาอยู่เนี่ยเคยมาสวดมนต์เสากมเนี่ยโยมอยู่ชายทะเลแต่เดี๋ยวนี้เสากมนี่ลงไปเป็นกี่กิโลไม่ทราบเกือบ2 กิโลบ้านต้องถอยร่นกันขึ้นมาเรื่อยเพราะฉะนั้นน้ำกัดเซาะพังลงมาโดยตลอดก็วันนั้นเมื่อเราเร็วประชุมหลายครั้งแต่หลวงตาบางครั้งไม่มีโอกาสเข้าก็ได้เสนอนะว่าให้ใช้ตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าจำลองท่านจะใช้อะไรนะยางร้อยแล้วก็กันทะเลเซาะบอกแล้วนั้นเป็นไปไม่ได้การน้ำเซาะทะเลเมื่อคลื่นซัดโยมมันจะอะไรยางมันขึ้นลงตอนนั้นสมัยนั้นเอามาลงที่วัดหลวงกระบือหลวงตาเสนอว่าให้ใช้หลักเสาไฟฟ้าที่ชำรุดแล้วมาปักสับไปสับมาแล้วจะกันขึ้นเซาะกระแทกได้แล้วหญ้าควางเข้ามาก็จะเกาะขังอยู่ในนี้แล้วพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยกุ้งหอยปูปลาเขาจะมีอาหารคือแพลงก์ตอนกินเนี่ยหลวงตาได้เสนอมาตลอดแล้วก็มาเร็วๆก็ประชุมกันแต่ว่าเป็นตกลงมาที่เรียบร้อยแล้วว่าทิ้งหินนะเป็นเขื่อนเป็นคอนกรีตเป็นเขื่อนคอนกรีตทิ้งหินเขาเรียกว่าทีกรอยฮะเจริญพรแล้วก็ญาติโยมขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมทั้งสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการสื่อสารมวลชนจากหลายๆช่องจากหนังสือพิมพ์สื่อรัฐนะแล้วก็ทีวีหลายๆช่องเมื่อได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วเชื้อเชิญเจริญพรมาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมทะเลกรุงเทพมหานครเป็นแห่งเดียวที่กรุงเทพมีทะเลไม่บางคนไม่เชื่อไม่ทราบว่ามีทะเลอยู่ตรงไหนอย่างไรนั้นได้รับชมรับฟังและเชื้อเชิญเจริญพรให้ท่านผู้ช่วยนะครับช่วยชวนเชิญท่านผู้ชมที่ชมรายการมาเที่ยวในงานนี้แล้วก็พัฒนาส่งเสริมบางขุนเทียนให้ได้ไปได้อย่างไรครับค่ะนะคะสำนักเขตบางขุนเทียนนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนนะคะร่วมงานนะคะล่องเรือกินปูดูวิถีชาวทะเลบางขุนเทียนนะคะในงานนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่8ค่ะก็อยากเชิญชวนมาเที่ยวนะคะจะมีล่องเรือฟรีนะคะมีปั่นจักรยานนะคะแล้วก็ชิมอาหารทะเลในงานค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานนะคะคุณพี่นะครับเชิญนะในนามของฝ่ายการศึกษาก็มีโรงเรียนสังกัดที่อยู่ติดชายทะเลแล้วก็เป็นโรงเรียนที่นำร่องในการปลูกป่าแล้วก็นะครับอนุรักษ์ป่าชายเลนมาโดยตลอดอย่างเช่นของโรงเรียนของพระยาลงกรณ์นี้เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจนะครับมาชมนะครับการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ทะเลบางขุนเทียนของเรานะครับซึ่งเรามีเรือให้ลองชมโดยตลอดนะครับแล้วก็ให้แวะทานอาหารบริเวณทะเลได้รวมทั้งว่ามาปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ป่าชายเลนกันครับครับผมครับท่านที่มาครับรายงานชื่อครับผมธนาชิตโชติการครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนนะครับก็เชิญพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะครับและจังหวัดใกล้เคียงนอกเหนือจากการไปทะเลโดยการนั่งเรือซึ่งขณะนี้ทางสำนักเขตเราเนี่ยได้ทำทางเดินศึกษาธรรมชาตินะฮะดังนั้นการที่เราจะไปถึงที่ทะเลเนี่ยนอกเหนือจากไปทางเรือเราก็สามารถขี่จักรยานไปสู่ที่ทะเลได้นะครับระยะทางประมาณ4 กิโลเมตรนะครับไปกลับก็8 กิโลนะครับโดยเริ่มขี่จากโรงเรียนของพิทยาลงกรณ์นะครับไปถึงสู่ทะเลเลยบางขุนเทียนนี้มีอะไรที่จะพัฒนาขึ้นแล้วก็จะเชิญชวนท่องเที่ยวอย่างไรบ้างที่จะบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเขตบางขุนเทียนมีทะเลตรงไหนที่ช่วยแนะนำการไปมาของบางขุนเทียนตรงนี้หน่อยครับครับในพื้นที่เขตบางขุนเทียนเนี่ยเราติดอ่าวไทยนะครับที่ทางฝั่งทะเลเนี่ยระยะทางประมาณ5 กิโลเมตรนะครับโดยเริ่มจากหลักที่28ก็คือฝั่งต่อแดนจากจังหวัดสมุทรปราการคือหมายความว่าลงมาจากทางพระราม2เข้าถนนพระราม2ลงเข้ามาทะเลบางขุนเทียนก็เข้าทางถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับแล้วก็มาสุดถนนก็เลี้ยวขวา
นะครับเลี้ยวฝาลงมาที่ท่าเรือนะครับตรงใกล้ๆกับ3แยกตรงนี้ซึ่งจะมีร้านอาหารแพรฝันใจตรงนั้นเรามีครับตรงนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะขี่จักรยานอีกทางหนึ่งที่จะไปถึงทะเลได้นะครับตรงนี้นะครับ ขอโทษแทรกนิดนึงไม่ทราบจากถนนแยกพระราม2ถึงทะเลนี่กี่กิโลไม่ทราบถนนบางขุนเทียนทะเลมาถึงนี่ไม่ทราบกี่กิโล ทีนี้ถ้าจากถนนพระราม2เนี่ยมาที่โรงเรียนเนี่ย18 กิโลฮะจากตรงนี้ไป4 กิโลถึงทะเลครับ 4 กิโล ครับสรุปแล้วประมาณ22 กิโล เราล่องเรือไป4 กิโล ทั้งเรือทั้งทางจักรยานฮะทางใกล้กัน ไปกับ4 กิโล ไม่ฮะไปขาเดียวฮะขาเดียวรอบเดียวครับรอบเดียว4 โอ้นี่แสดงว่า ครับ พื้นแผ่นดินของทะเลเนี่ยพังลงมาไม่ใช่น้อยแล้ว 3-4 กิโล อ๋อยังตรงนี้ยังไม่ได้พังฮะแต่ว่าไปถึงทะเลแล้วไปยืนที่หน้าทะเลแล้วไอ้สิ่งที่พังไปแล้วคือห่างจากที่เรายืนอยู่อีกประมาณเกือบ2 กิโลครับ อ๋อ ครับ จ้ะ อันนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นใน ที่ บริเวณ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ครับ บางขุนเทียน คือ ที่สูญเสียไปกับคลื่นที่ซัดเซาะทางทะเล ครับ พังลงไปครับไม่ใช่ทะเลพังผืนแผ่นดินที่ชาวบ้านทำมาหากินเนี่ยพังสูญสลายหายไปเนี่ยเป็นกิโลใช่ไหมเป็นกิโลเนี่ยน่าเสียดายนั้น ครับ เราต้องช่วยกันปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินของเราไว้อย่าให้ต้องสูญสลายหายไปจะเป็น และตอนนี้พัฒนาได้กล่าวว่าพัฒนาโครงการโดยใช้หินใช่ไหมครับใช้หินบังคลื่นทะเลหรือว่ายังไง ตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเราใช้ไม้ไผ่ปักเป็นแนวคลื่นก่อนส่วนว่าเรื่องเขาเรียกว่าใช้อย่างเบาไม้ไผ่คืออย่างเบาเพราะว่า อย่างเบา เราเคยทดลองปักมาแล้วหลายครั้งแล้วก็ประมาณ2 ปีเขาก็หมดอายุการใช้งานก็หักพังไปหมดครับตอนนี้เนี่ยมันคู่ขนานกันไปกับการใช้อย่างหนักอย่างหนาอย่างแรงเลย อย่างแข็งก็คือเขื่อนทีกอที่ท่านหลวงพ่อท่านได้กล่าวไปนะฮะเรามีการประชุมอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้วฮะแล้วก็ใกล้จะได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการก็ว่าด้วยผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วต้องผ่านคณะใหญ่ก่อนแต่ว่าตอนนี้มีการประชุมประชาชนที่เกี่ยวข้องไม่มีใครคัดค้านแล้วเพราะฉะนั้นกระบวนการตัวนี้จะเร็วขึ้นแล้วครับพอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเป็นคอนกรีตเป็นอะไรเป็นเขื่อนอย่างหนาเลยป้องกันน้ำทะเลก็เลยใต้ถาวรเลยครับเราก็จะสามารถ อย่างถาวรเลย ถูกครับ ทีนี้ต่อไปก็ริมชายฝั่งก็ไม่โดนคลื่น ไม่ ซัด โด แล้ น ว แล้วครับถูกครับ ก็โดนแค่เบา ครับ ๆก็ชาวบ้านที่มีที่ทางอยู่บริเวณนั้นก็สามารถจะเหมือนเดิมได้ ได้ครับ แต่เป็นสมัยเมื่อก่อนยังไม่ทำตรงนี้ก็สามารถพังไปเยอะ พังไปปีละประมาณ20 เมตรแล้วครับ โอ้20 เมตรเลยครับ ครับ โอ้ฮะถ้าโดนตั้ง10 ปีก็หลายไร่อะ ครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บางขุนเทียนสะท้อนออกมา แล้วก็เป็นเหตุผลที่ชาวบางขุนเทียนจะได้รับรู้ก็จะได้เห็นอยู่เป็นประจำแต่เรามีการแก้ปัญหาจากผอ.เขต หรือว่าคนที่ทำก่อนเข้ามา ก็การแก้ปัญหาก็จะสิ้นเสร็จภายในไม่นานใช่ไหมครับ ครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับบางขุนเทียนนะครับผมอยากถามผอ.นะฮะพอดีถึงเรื่องวัดหัวกระบือก่อนนะครับ ครับ เรื่องที่ว่าวัดหัวกระบือนี้จะทำเป็นตลาดน้ำสร้างเพื่อประชาชน สร้างเพื่อชุมชน สร้างเพื่อคนในบริเวณนี้ได้ทำมาหากินได้ใช้พื้นที่ในการสัญจรไปมาค้าขายเนี่ยฮะผมอยากทราบว่าถ้าสมมุติว่าทางสำนักงานเขตเข้ามาช่วยพัฒนาบริเวณริมคลอง หรือบริเวณริมวัดหัวกระบือเนี้ยให้เป็นตลาดน้ำนี้ทางเขตก็มีพอที่จะมีพัฒนาทางด้านไหนได้บ้างครับ ครับขอบพระคุณมากครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับเพราะว่า ครับ เป็นเรื่องที่ทางหลวงพ่อท่านเจ้าคุณรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวชุมชนเป็นต้นคิดต้นแบบกับในชุมชนเนี่ยเป็นความต้องการเป็นความประสงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขตหรือกรุงเทพมหานครเองเนี่ยเราก็มีหน้าที่ที่จะส่งเสริมอาชีพอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้น ครับ สามารถที่จะช่วยได้อะไรได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายภาพ การซ่อมแซมการปรับปรุงถนนหนทางการสร้างเขื่อนหรือสร้างสะพาน ครับ รวมทั้งในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจเนี่ยเราก็สามารถที่จะช่วยดูแลได้เช่นเดียวกันนะฮะ ครับ ผมเดินเคยล่องเรือตามริมคลองฮะมันรู้สึกว่ารกไปหน่อยหนึ่งแล้วก็มีลิงกะลา มีลิงอะไรที่เยอะแยะหมดฮะ ครับ ที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจากวัดมาขับเรือวนมาตามนะเพราะวัดเขาก็เสริมไว้แล้ว ครับ วนแถวนั้นนะตรงนี้ถ้าสมมุติว่าผอ.ถ้าวัดร่วมกับทางเขต ช่วยกันพัฒนานี้จะเห็นดีด้วยไหมครับ ดีอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าได้เรียนให้ทราบไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอยู่แล้ว ที่จะต้องส่งเสริมอาชีพต้องดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชน ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องสำคัญในขณะนี้หรือไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอน ครับ สังคมก็อยู่ดีมีสุขเพราะฉะนั้นยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมตรงนี้ครับ
คือท่านผู้ชมครับผอ.ในฐานะที่มาใหม่ยังไม่รู้เรื่อง ในพื้นที่เท่าไหร่ ครับ มากใช่ไหม ครับ แต่ต่อไปนี้ผอ.ก็ยืนยันแล้วว่าจะร่วมกับวัดหัวกระบือจะร่วมกับเพื่อชุมชน ครับ ร่วมกันเพื่อพัฒนาบางขุนเทียนให้เจริญไปรุ่งเรืองไปมาทางด้านหลวงตาบ้างครับหลวงตาครับหลวงตาเตรียมโครงการคลองตลาดน้ำว่าอย่างไรบ้างครับ ตลาดน้ำเนี่ยเราจัดเตรียมมาโดยตลอดก็ปรับปรุงทำมาโดยตลอดแต่ว่าก็ยังไม่สมบูรณ์แบบนักแต่ว่าขณะนี้ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ด้านหลัง ครับ ซึ่งได้ซื้อขยายไว้ก็อีกหลายแปลงด้วยกัน ด้านหลังโรงเรียนส่วนหนึ่งด้านหลังวัดส่วนหนึ่ง ครับ ที่เราจะทำตลาดให้เชื่อมเข้าไปด้านในก็เป็นที่ทำมาค้าขายของประชาชนคนในพื้นที่นี้แล้วก็เมื่อก่อนที่องค์พระบาทสมเด็จพระองค์จะทรงเสด็จสวรรคตนั้น ก็มีโครงการประชารัฐใช่ไหมตลาดประชารัฐหรือรัฐประชาก็ทางคณะสงฆ์ในเขตบางขุนเทียนทั้งหมด ก็อนุมัติยกให้วัดหัวกระบือเนี่ยเป็นตลาดประชารัฐ ครับ แต่เขาบอกว่าจะมีงบประมาณให้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าพอดีก็พระบิดาทรงเสด็จสวรรคตแล้วก็โครงการนี้ก็จึงชะลอไปชั่วคราวก็จึง แต่ว่าเราก็ยังดำเนินการอยู่ตลอดเวลากำลังเตรียมปรับปรุงพื้นที่ด้านหลังก็ตอนนี้เราก็จะมีอุทยานวังมัจฉามีปรับปรุงพื้นที่ด้านหลังหลายๆอย่าง จะเป็นทั้งโฮมสเตย์เป็นที่พักของญาติโยมที่มารักษาโบสถ์ศีลโยมที่มาทำมาค้าขายประชาชนคนทั้งหลายก็จะได้มีอาชีพ เป็นการถนอมโครงการพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงท่านญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับฟังรายการอยู่ผ่านโยมมีโอกาสเพื่อจะเจริญพรมาเที่ยวมาชมแล้วก็มาร่วมกันสนับสนุนจัดทำโครงการร่วมกัน ก็จะเป็น ประโยชน์แก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ศาสนาไม่น้อยนะนั่นก็เชิญเจริญพรนะก็ส่วนหนึ่งนั้นขณะนี้ก็โครงการสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ้าหน้าที่ของพระองค์ท่านก็ ติดต่อขอสถานที่หลังวัดนั้นส่วนหนึ่งจะอนุรักษ์พันธุ์พืชพันธุ์เป็นพวกส้มบางมดก็อะไรพวกนี้ก็อนุตาอนุมัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำนาด้วยใช่ไหม ก็จะมีทำนาแต่ทำนานิยมยังค้านอยู่ว่าน้ำมันเค็มจะระบาดแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวเราคงจะทำได้ แต่ก็ขอกว่าสื่อสารมวลชนขอกว่าท่านผอ.เขตไปถึงยังท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เรื่องสถานที่ที่หลวงตาจัดซื้อแล้วก็ถมให้เรียบร้อยยกให้กระทรวงศึกษาธิการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายปีแล้ว ก็สถานที่ตรงนั้นนะทางกระทรวงศึกษามาเลือกมาดูเอง จริงๆหลวงตายกให้ด้านหลังทางหลังวัดติดหมู่บ้าน8 ไร่แต่ว่าทางกระทรวงไม่เอาเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ถม แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่กระทรวงมาก็ลดตกลงก็จึงไปดูอีกที่หนึ่งบริเวณติดคลองเฉลิมชัยซึ่งหลวงตาถมเรียบร้อยแล้วก็ยกให้โอนให้กระทรวงศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตกลงกันว่าตั้งงบประมาณแล้วทั้งหมดรู้สึกจะ110 กว่า180 ล้านเศษเอกสารยังมีอยู่แต่ว่าพอดีก็ทางกระทรวงก็จะขอสร้างทีละ1 หลังหลวงตาทำสะพานโค้งไว้ให้เรียบร้อยเพื่อจะได้ข้ามแล้ว พอดีก็มาเกิดปฏิวัติรัฐประหารโครงการนี้ก็จึงหยุดชะงักไปดังนั้นก็ขอฝากผ่านสื่อสารมวลชนหากว่าท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือว่าคณะรัฐบาลเห็นประโยชน์ของการศึกษาของเยาวชนคนของชาติว่าจะได้พัฒนาปรับปรุงให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นก็ขอฝากว่าท่านช่วยจัดงบประมาณมาสร้างอาคารเรียนซึ่งเป็นประโยชน์แก่เยาวชนคนของชาติของนักศึกษาที่จะเป็นตัวแทนของพวกเราต่อไปในวันข้างหน้าเพราะเราท่านทั้งหลายยุคหลวงตายุคท่านผู้ว่าไม่ช้าเราก็ต้องลาจากโลกนี้ไปอนุชนคนรุ่นหลังนี่แหละจะเป็นตัวแทนที่ช่วยบริหารประเทศชาติและศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปฉะนั้นเรื่องการศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญหลวงตากล่าวอยู่เสมอว่าการศึกษานั้นเป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญและก็เรื่องคุณธรรมหลวงตาพูดอยู่เสมอว่าคุณธรรมรัฐบาลจะต้องความรู้ผู้คุณธรรมหลวงตาพูดอยู่เสมอคุณธรรมนั้นต้องนำความรู้ถ้าคนมีความรู้ขาดคุณธรรมจะทำให้สังคมล่มสลายจะเป็นสังคมบ้านสังคมครอบครัวสังคมชุมชนแล้วว่าแม้แต่วัดวาอาวาสพระศาสนาประเทศชาติศาสนาถ้ามีความรู้ขาดคุณธรรมก็จะทำให้เกิดอคติธรรมเมื่อมีอคติธรรมแล้วทำให้สังคมล่มสลายความแตกแยกความสามัคคีในสังคมจะเกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่าเรามี
พรหมวิหารธรรมมีเมตตาธรรมช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์กันได้สังคมเราจะอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกไม่เดือดร้อนไม่นอนเป็นทุกข์หลวงตาพูดอยู่เสมอว่าแม้แต่องค์พระบาทสมเด็จพระองค์ทรงเสด็จวันคตแล้ว แต่พระองค์ยังประทับอยู่ในจิตใจของเราพวกเราปวงชนชาวไทยทั้งชาติจะเป็นพุทธอิสลามพราหมณ์ฮินดูเราก็นับถือยึดมั่นในพระองค์ท่านเพราะพระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์เพื่อพวกเราปวงชนชาวไทยทั้งชาตินั้นขอให้เราท่านทั้งหลายที่จะนับถือศาสนาใดไม่สำคัญขอให้เรารวมความสามัคคีรวมกันเป็นร้อยเป็นพวงมาลัยพวงเดียวน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะแล้วอย่าแตกแยกความสามัคคีถ้าเราแตกแยกความสามัคคีแล้วสังคมเราจะล่มสลายแล้วยุคนี้สมัยนี้น่าเป็นห่วงนะว่าถ้า ไอซิสเข้ามาแล้วเราจะรู้ว่าเป็นอย่างไรหลวงตาได้มีโอกาสเป็นพระสงฆ์หนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ทางสถานทูตอิหร่านในประเทศไทยและมหาวิทยาลัยเมืองกุมได้นิมนต์หลวงตาไปประชุมเรื่องศาสนาสัมพันธ์ที่ประเทศอิหร่านนะเราคุยกันเนี่ยรู้เรื่องเขาต้องการเป็นมิตรไมตรีกับเราพวกที่มีความรู้สูงต้องการเป็นมิตรไมตรีแต่ว่าบุคคลบางคนทางอิหร่านบอกว่าคนที่บ้าข้างศาสนานั้นมีอยู่เขาเรียกว่านับถือศาสนาตกขอบเขาเรียกบ้าข้างศาสนาแล้วคิดทำลายล้างศาสนาอื่นอันนี้เป็นที่น่าเป็นห่วงแล้วขณะนี้เราก็เห็นได้แล้วว่าพระสงฆ์สามเณรหรือว่าในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเป็นที่น่าเป็นห่วงวัดวาอารามดังนั้นก็ขอฝากท่านผู้ชมและว่าท่านผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศชาติและศาสนาให้เรารักใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าแตกแยกความสามัคคีมีภาษิตอยู่บทหนึ่งว่าสัพเพสังฆปูตานังสามัคคีวุฒิสาธิกาเนี่ยความพร้อมเพรียงสามัคคีของหมู่นั้นจะทำให้สังคมเกิดสุขเขาอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบไม้ก้านเดียวเนี่ยเราสามารถหักได้ก้านมะพร้าวหลายๆก้านรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกำเราไม่สามารถจะหักได้นั้นเรารวมความสามัคคีกันแล้วสังคมจะอยู่ก็ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกไม่เดือดร้อนไม่นอนเป็นทุกข์นะฉะนั้นขอฝากนะอย่าได้แตกแยกความสามัคคีเราจะนับถือศาสนาใดไม่สำคัญแต่ให้เรารักใคร่สามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเทิดไทยถวายองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวังจักรีทุกพระองค์ก็ขอเจริญพร ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม 2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 228451199ร่วมบุญถ่ายชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 22845400099หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร 0875005800